ยินดีต้อนรับสู่แฟนไทยชาแนลครับผมวันนี้ภาพพี่พน้องมากต้นทะเลในเกาหลีใต้เป็นเทือแรกของแอดที่มาเที่ยวทะเลครับมันพังเลยเพื่อวิวนี่จัดให้ท่านผู้ชมเลยนี่โอ้สุดยอดครับอลังการงานสร้างพระอาทิตย์โอ้จะเห็นครับประกาศแล้วครับพยาบาลประกาศแล้วจะพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วเด้อท่านพยาบาลว่าฝากมาถ่ายเอารูปเด้อท่านฮะบอกโอ้จะได้ครับผมโอ้จะได้การบินไทยแล้วบนท้องฟ้าครับผมพยานคนเลยครับโอ้ยตอดหัวสุดยอดครับมันมาอย่างนี้มันแรงไหมโอ้โหยิงตาดิผมเขาก็บรรยากาศยังมันแรงมากไปนะสุดยอดนะอาจจะแม่นนี่ครับเราจะมาพามาชมทะเลในเกาหลีใต้ครับผมสวยงามตามต่อเนื่องแล้วก็ตอนพระอาทิตย์ตกครับผมพระอาทิตย์ตกในเกาหลีใต้นะฮะโอ้สากเรือไหมโอ้มันเป็นท่าเรือคุณน้ำมันเน่าไปคุณนะครับผมมีแต่สากเรือครับผมนี่เรือเก่าครับผมเปิ้นสากครับผมตอนนี้อาจจะว่าเป็นแนวประมงครับผมเคยขี่บนเรือแบบไปขี่ไปใส่เขาเอาขึ้นมาจอดนั่นซื้อมันบ่แม่นย่ำหาปลาเขาบอกว่าจักคุณไปต้องมาไกลไหมคุณนั้นเป็นนั่นมันเป็นนั่นยังก็ล่ะเขาเอิ้นเขาเห็นเป็นอ้าวไว้กันขึ้นตัวกันขึ้นครับผมโอ้สมอร่างกันได้ไหมนี่เดี๋ยวต้นสมอนี่ดิไหมโอ้สมอเรือใหญ่ดอกนี่คิดว่าครับผมโอ้สากสมอครับสุดยอดครับผมไปฟังนั่งกันเรือประมงครับเขียนแล้วเนาะตุนช่วงนี้เขาแดนขาดทุนมากนี่เขาก็เลยบ่อยนั่นอ๋อมันจะเป็นเรือตามฤดูกาลเนาะเรือหาปลาตามฤดูกาลก็นาห้อนก็จีหาอีกจังหนึ่งหนาวยังหาจังหนึ่งนะแต่ว่าถ้าบ่นั่นซึ่งนั่นก็ขึ้นจอดอยู่ในน้ำอยู่สิอาจจะย้อนแสงไปหน่อยนึงครับผมพูดอ่ะว่าไม่คุณได้ไหมพูดพูดอ่ะ
เรือลำใหญ่ๆพูนสุดๆเรือใหญ่พุ่นเรือลำหนึ่งจอดอยู่พุ่นอืม เจ้าเนี่ยเนี่ย มันเป็นเรืออหย่างสันดินะมันโรงงานบ่ของ เป็นเกาะว่ะเกาะที่นี่เออ เป็นป่าเอา มันเป็นอ่าวเขามากนี่อืมนกเป็ดเอาเขาดีผ้าเข้าไปใช้เกาะโอ้โหไปครับติดตามตอนต่อไปครับผมครับผมนักท่องเที่ยวครับผมกางเต็นท์แล้วครับผมทางนั้นครับเอาเพิ่นหนีขึ้นนั่งอยู่ผู้เดียวของท่านหาพวดอีก ผมไปกันครับผม ของทะเลยางสดๆที่ยังมาท้องเนาะ เปกเบียร์ที่เอ้ยคักเนาะ เด็ด ครับอีกมุมหนึ่งครับมุมกว้างของทะเลครับผมเมื่อกี้นี่ไปมุมพูนไปตรงแคบๆครับเห็นมีเรือหลายๆแล้วสมอกองนี่คนครับผมนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวครับสะพานเป็นสวยงามครับผมสวยงามพระอาทิตย์ตกเนี่ยมาแรงสุดยอดครับผมอืมเอาเบิ่งพระอาทิตย์ตกแล้วเนาะคักนี่วะสุดยอดครับผมสวยงามครับสวยงามไม่แพ้บ้านเฮาครับเดี๋ยวเสียอย่างหนึ่งผมเนี่ยเห็นหาดทรายแล้วมันพอปันใดครับบ่งามนะบ้านนี้นะหืมไม่เขาเจียย่างไปบ่ล่ะ ครับผมสวยงามครับสวยงามสุดยอดครับผมสมกับการลงทุนขาดงานมาเที่ยวอยู่ครับวันนี้ครับอย่าไปจับหมดกินเนี่ยโอ้ยแน่นอนครับครับผมสวยงามตามท้องเรื่องครับโอ้ยผมมากตั้งแต่พระอาทิตย์ตกนี่นะครับผมมาแข่งมุมนี้สุดยอดครับสวยงามมากครับผมไปท่องเที่ยวกันไรครับเกาหลีกันโอเคลายเติบครับผมไปครับเพราะว่าจะย่างไปสุดทางบุญครับผมแล้วก็เอาก็จะย่างต่อไปชายหาดทางนั้นนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมนกครับผมนกนกนกครับผมบ่แขะผมได้เนี่ยมันกินปลายังเป็นอาหารนี่เพื่อนกนกอันนี้กินยังเอาทำให้แน่เนาะ นี่ครับผมใกล้ๆนี่ครับผมบริซูมนี่ครับผมนี่บ่แขะครับครับทะเลเขตหัวซ่องครับผมนี่ครับผู้ใดเที่ยงว่าทะเลเขตหัวซ่องบ่มีกันมาครับมาเบิ่งกันครับหัวซ่องครับครับผมเอาตากล้องครับผมจัดเต็มที่ครับผมเอฟเฟกต์ไม่ บ่ต้องใส่สลิงบ่ต้องใส่สตันแมนครับผมตัวจริงทำจริงแสดงสด เอาคักขนาด ครับผมไปกันครับผมโอ้ยเหนียวตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเรื่องแรกของแอดได้ครับที่ได้มาทะเลเกาหลีครับผมเราเบิ่งพระอาทิตย์ตกสวยๆเก็บภาพบรรยากาศงามๆให้ฝากน้องครับผมที่รับชมกันนะครับผมที่แอดมานะฮะนี่ครับผมทะเลหัวซองครับเขตหัวซองครับอยู่เลยซอชินลงมาประมาณ 4-5 กิโลนะครับผมครับอันนี้ก็นั่งเอกของเราครับ
อถ่ายรูปนะครับใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ย ผู้ใดมาอัดวิดีโอไว้ เฮ้ยจะฟังตัวฟังเด่นผู้เดียวมี ฮะ เรื่องเนาะโอ้ยคือวิดีโอ ยังมาปากปิงเด้อจะคล้องเราเป็น ยกเลิกเออดีเอาโอ้มันได้ฉากได้ไหมสิว้านี่นั่นไม่ได้เอาไหมหยอดแทงไม่ได้ตัวไปเขียนขอบตาผู้ใดพักเขียนนั่นไทยยังมึงแกล้งฉันเอาไปเมียถ่ายรูป พวกมาทายดูดอก โอ้ยยอมรับ ลงไหนเขามาเที่ยวก็ถ่ายรูป ว่ามักกล่องซื้อเลยเป็นคนอย่างสัตว์ แต่มาหอดแล้วอยู่เดียว ฮะเอาเขาสั่นเขาได้ฟิวบ่เนาะได้แบบไหน อันนี้คือโทรศัพท์ให้ เอามาถือฝากไปนะโอ้สวยได้ มาหน่อย จะรูปบริษัทก่อน บอ ก็โอเคดูได้อยู่หลังหลังชัดหน้าชัดหลังเบอร์ ไปกันครับผมขอบคุณช่างภาพครับผมฮะว้ายเป็นน้ำมือคนถ่ายรูปดอกเว้ยครับผมตะวันตกดินตะวันฟาดภูเขาภูนั่นไหมพระเยซูมันครับผมงามอยู่ขาวผม เหี้ยเอ้ยหีสวยงามตามทองเรืองครับผมบ่แค่พร้อมครับนกครับนี่ก็เป็นตะวันนางงูอยู่รอนี่อยู่ครับผมครับผมแล้วเขากับลงมานะชายหาดครับผมมาสำรวจซากเรือครับซากเรือประมงครับลำเบลอลำยืดเลยครับผมสำรวจครับผมฮะรวยได้แล้วเขาได้แล้วครับผมตะวินปาจิตกำลังจีลงครับผมแฟงกล่องเนาะครับกำลังบ่าบ่อข้อแตกท้ายรูครับคืมซองครับผมคืมจองซื้อเรือเลยครับผมพี่น้องครับครับจอดเทียบท่าครับผมสงสัยการประมงบ่ดีป่ะครับช่วงนี้สงสัยด้วยครับผมว่าการประมงไม่ค่อยดีครับโอ้ขวดน้ำเมียมึงดูนะเป็นยังมันยังนี้เตี๋ย โอ้ยลมพัดเย็นๆครับผมพัดเย็นๆผมฟังเสียงขึ้นสัดๆครับบรรยากาศเป็นตะมันนางงูครับ
บรรยากาศนี่แบบนี้ครับผมน้ำบ่ค่อยใสบันไดครับสวยงามครับผมสวยงามที่ว่าสวยงามไปอีกแบบหนึงครับผมนานๆมาทีนานๆมาโอ้ยนานๆมาทีหรอกก็บ่เคยมาครับผมบ่เคยมาเคยมาในทะเลในเกาหลีครับผมมือสาวๆกันนับทีละก้อนหนึ่งหรอกนี่ครับผมเดินไปเทนกันครับเทนสาวๆนั่นกันครับผมเอาลวดเห็นดังเงากับเอาลวดสวยงามสวยงามจับต้องเรียนบรรยากาศดีครับผมแกก็คลายเครียดอยู่ครับคลายเครียดได้เยอะยอดครับครับผมเก็บบรรยากาศในพี่ๆน้องๆในเบื้องกันนะครับก็ซีเรียสจากเรื่องการเรื่องงานมาเรื่องกันพอที่ได้หายเครียดนะครับผมตกลงน้ำซะโทรศัพท์นะ มันพังเลยเพื่อวิวนี่จัดให้ท่านผู้ชมเลยนี่ ใครเสียตกน้ำพูดกับคนไทย โอ้สุดยอดครับอลังการงานสร้างพระอาทิตย์ตกโดนจะได้เห็นครับผมประกาศแล้วครับพยาบาลประกาศแล้วแต่พระอาทิตย์ใกล้สิตกแล้วเด้อท่านพยาบาลว่าฝากมาถ่ายเอารูปเด้อท่านนะว้าโอ้เสียดายครับผมโอ้เสียดายโอ้ได้เห็นครับผมก็ทวนกลับไปเลยครับผมสวัสดีครับบรรยากาศได้ภาพบรรยากาศสวยๆครับผมลองมาบรรยากาศคือว่าสุดยอดครับผม